ท่านผู้เจริญในธรรมทั้งหลายธรรมวินัยจากพระโอษฐ์ธรรมะเพื่อความพ้นทุกข์บรรยายโดยพระอาจารย์คึกฤทธิ์โสติพโลวัดนาปากโพงหรือที่พระเจ้าตรัสเรื่องของมานะหกความถือตัวความยกตัวความลดตัวความถือตัวจัดสัมภะหัวดื้ออตินิปปาตะสำคัญตนว่าเลวนี่ก็เป็นมานะอีกอย่างหนึ่งถือตัวก็ไม่ได้ลดตัวก็ไม่ได้ยกตัวก็ไม่ควรถือตัวจัดหัวดื้อก็ไม่ควรสำคัญตนว่าเลวไม่ดีก็ไม่ควรองค์จึงสอนพระสารีบุตรอย่าดูหมิ่นตนเองการดูหมิ่นตนเองเนี่ยเป็นอตินิปปาตะเราไปคิดว่าโอ้ชาตินี้คงไม่ได้อริยบุคคลหรอกอย่าคิดอย่างนั้นต้องได้ต้องทำให้ได้อย่าดูหมิ่นตนเองอย่าดูถูกตนเองความคิดเห็นที่ดูถูกตนเองเกิดขึ้นมาต้องรีบทิ้งไปละความคิดนั้นไปเสียละความเห็นนั้นไปละนันทิเราต้องทำได้นี่เป็นมานะความถือตัววิธีในการแก้กลับมาอยู่กับลมหายใจเหมือนเดิมเพราะความถือตัวในขันธ์ทั้งห้าเนี่ยลึกที่สุดก็คือเรื่องของวิญญาณดังนั้นในทุกขณะที่วิญญาณไปเกาะอารมณ์ใดก็ตามให้สักแต่ว่ารู้เท่านั้นเหมือนกับที่พระองค์สอนพาหิยะหรือสอนมาลุงกายบุตรรูปที่เธอเห็นแล้วก็ให้สักว่าเห็นเสียงที่ฟังแล้วก็สักแต่ว่าได้ยินกลิ่นที่ได้รับรู้แล้วก็สักแต่ว่าได้กลิ่นลิ้มรสแล้วก็ให้สักแต่ว่าสัมผัสทางกายมาก็ให้สักแต่ว่ารู้ธรรมอารมณ์ด้วยใจก็ให้สักแต่ว่ารู้ทำเท่านี้ตัวตนเธอจะไม่มีเมื่อตัวตนเธอไม่มีเธอก็ไม่ต้องไปเกิดในโลกนี้โลกหน้าโลกไหนๆทั้งสิ้นเอเสวันโตทุกขสะนั่นแหละคือที่สุดของความทุกข์นั่นคือเรากำลังมองวิญญาณทุกขณะที่ไปรับรู้ว่าวิญญาณนั้นมีการเกิดขึ้นและมีการดับไปมีการเกิดการดับอยู่ตลอดเวลาถ้าเราทำได้อย่างนี้ถึงแม้ว่าเราทำสมาธิในระดับรูปสัญญาหรืออรูปสัญญาไม่ได้เราก็สามารถละตรงนั้นไปได้โดยปริยายเพราะมรรควิธีตรงนี้สูงกว่าเราจับที่ตัววิญญาณเลยถ้าเราไปดูพระสูตรที่พระองค์จัดลำดับชั้นของการปล่อยวางการรู้แจ้งเอาไว้เราจะเห็นว่าพระองค์จัดลำดับของมรรควิธีที่ว่าสักแต่ว่ารู้เนี่ยสูงกว่าการได้สมาธิในระดับอรูปด้วยเพราะคนบางคนไม่ได้สมาธิทั้งรูปสัญญากับอรูปสัญญาแต่ก็หลุดพ้นได้พระองค์เรียกอริยบุคคลกลุ่มนี้ว่าเป็นพวกทุกขาปฏิปทาซึ่งมีทั้งขิปปาภิญญาและทันทาภิญญาบรรลุเร็วและบรรลุช้านี่มานะแก้อย่างนี้ตรงนี้เรียกอีกได้อีกอย่างว่าเป็นอัตตวาทุปาทานอุปทานในความเป็นตัวตนจะค่อยๆหมดไป
จากนั้นในเรื่องของอุทธัจจะความฟุ้งซ่านตรงนี้ไม่ใช่ความฟุ้งซ่านแบบนิวรณ์ห้าแล้วไม่ได้ฟุ้งไปในรูปเสียงกลิ่นรสสัมผัสไม่ได้ฟุ้งไปในตาหูจมูกลิ้นกายเพราะละได้แล้วนิวรณ์ห้าดับไปแล้วอันนี้เป็นความฟุ้งในเรื่องของเช่นการปรารภความเพียรมากเกินไปที่ตรัสกับพระโสนะบอกโสนะเธอจงปรารภความเพียรแต่พอดีถ้าปรารภความเพียรไม่พอดีมีแต่ความอยากก็เป็นตัณหาอีกพระอนุรุทธะก็เป็นปัญหาในเรื่องปรารภความเพียรเกินพระโสนะเนี่ยเดินจงกรมจนเลือดเท้าแตกเลือดไหลเต็มทางจงกรมพระศาสดาไปเตือนบอกโสนะเธอจงปรารภความเพียรแต่พอดีจงเข้าใจความที่อินทรีย์ทั้งหลายต้องเป็นธรรมชาติที่เสมอกันให้กำหนดหมายในความพอดีนั้นไว้เถิดภิกขุโสนะก็ประพฤติปฏิบัติตามจนกระทั่งได้สำเร็จความเป็นอรหันต์แล้วก็มาพยากรณ์อรหัตผลต่อหน้าพระศาสดาด้วยการกล่าวธรรมะไปเรื่อยๆกล่าวธรรมะจบพระศาสดาก็กล่าวสรรเสริญโสนะบอกให้ภิกขุทั้งหลายเนี่ยทรงจำไว้นะว่านี้เป็นการพยากรณ์อรหัตผลโดยไม่น้อมเข้ามาในตนไม่ได้บอกเลยว่าตนเองได้อย่างนี้แต่กล่าวธรรมะไปเรื่อยๆนี่ในส่วนของอุทธัจจะจิตที่เคลื่อนไปเนี่ยเป็นจิตที่มีตัณหาพระองค์เรียกนาติคือการน้อมไปถ้าการน้อมไปไม่มีเนี่ยพระองค์บอกการมาการไปก็จะไม่มีที่พระองค์ตรัสว่าผู้เข้าไปหาย่อมไม่หลุดพ้นผู้ไม่เข้าไปหาย่อมหลุดพ้นใครเข้าไปหาใครวิญญาณเข้าไปหาอารมณ์ทั้งสี่คือรูปเวทนาสัญญาสังขารที่พระองค์ตรัสว่าเป็นวิญญาณถีติที่ตั้งของวิญญาณถ้าวิญญาณเข้าไปหาอารมณ์สี่อย่างนี้ไม่หลุดพ้นถ้าไม่เข้าไปหาจะหลุดพ้นพระองค์บอกวิญญาณอาศัยรูปตั้งอยู่ก็ตั้งอยู่ได้เป็นวิญญาณที่มีรูปเป็นอารมณ์มีรูปเป็นที่เข้าไปตั้งอาศัยมีนันทิคือความเพลินเป็นที่เข้าไปซ่องเสพก็ถึงความเจริญงอกงามไพบูรย์ได้วิญญาณเข้าถือเอาเวทนาตั้งอยู่ก็ตั้งอยู่ได้เป็นวิญญาณที่มีเวทนาเป็นอารมณ์มีเวทนาเป็นที่เข้าไปตั้งอาศัยมีนันทิเป็นที่เข้าไปซ่องเสพก็ถึงความเจริญงอกงามไพบูรย์ได้วิญญาณเข้าถือเอาสัญญาตั้งอยู่ก็ตั้งอยู่ได้เป็นวิญญาณที่มีสัญญาเป็นอารมณ์มีสัญญาเป็นที่เข้าไปตั้งอาศัยมีนันทิเป็นที่เข้าไปซ่องเสพก็ถึงความเจริญงอกงามไพบูรย์ได้วิญญาณเข้าถือเอาสังขารตั้งอยู่ก็ตั้งอยู่ได้เป็นวิญญาณที่มีสังขารเป็นอารมณ์ มีสังขารเป็นที่เข้าไปตั้งอาศัยมีนันทิเป็นที่เข้าไปซ่องเสพก็ถึงความเจริญงอกงามไพบูรย์ได้พระองค์จึงกล่าวว่าผู้ใดจะกล่าวการมาการไปการจุติการอุบัติของวิญญาณเนี่ยโดยปราศจากขันธ์ทั้งสี่นี้เป็นฐานะที่เป็นไปไม่ได้วิญญาณเป็นธาตุรู้สี่ธาตุนี้เป็นธาตุที่ถูกรู้โดยวิญญาณกิริยาที่รู้แจ้งจะมีขึ้นได้ก็ต้องมีนามรูป
ไม่ขันธ์ใดก็ขันธ์หนึ่งดังนั้นการทำงานของขันธ์ห้าจะมีสองขันธ์เสมอผู้รู้กับสิ่งที่ถูกรู้ดังนั้นถ้าวิญญาณยังเข้าไปหาอารมณ์จะไม่หลุดพ้นถ้าวิญญาณไม่เข้าไปหาอารมณ์จะหลุดพ้นพระองค์จึงตรัสว่าผู้เข้าไปหาย่อมไม่หลุดพ้นผู้ไม่เข้าไปหาย่อมหลุดพ้นทีนี้จิตเราเข้าไปหาอารมณ์อยู่ตลอดเวลาทำยังไงสำรวมอินทรีย์ที่พระองค์เปรียบเหมือนเต่าหดหัวแขนขาไว้ในกระดองเต่าหดอวัยวะไว้ในกระดองฉันใดภิกขุพึงตั้งมโนวิตกไว้ในกระดองคืออารมณ์การภาวนาฉันนั้นมารผู้มีบาปจะทำอันตรายเธอไม่ได้เป็นผู้ขวนขวายน้อยนิ่งอยู่เราก็สำรวมอินทรีย์สำรวมใจให้อยู่กับอะไรให้กลับมาอยู่กับเสาเขื่อนเสาหลักคือกายนี้เรียกกายคตาสติพระองค์จึงตรัสว่ากายคตาสติเนี่ยเป็นสิ่งที่เธอต้องอบรมให้มากกระทำให้มากกระทำให้เป็นญาณดุจเครื่องนำไปกระทำให้เป็นของที่อาศัยได้เพียรตั้งไว้เนืองๆเพียรเสริมสร้างโดยรอบคอบเพียรปรารภสม่ำเสมอด้วยดีอาศัยกายเรานี่แหละให้เป็นยานพาหนะดุจเครื่องนำไปอาศัยให้มันเนี่ยเป็นของที่อาศัยได้เอาใจเนี่ยมาตั้งไว้ที่กายเนืองๆพยายามทำให้มากอบรมให้มากกระทำให้มากกายคตาสติพระองค์จึงเรียกกายคตาสติว่าเสาเขื่อนเสาหลักคือการสังวรสำรวมอินทรีย์พระองค์ตรัสว่าผู้สำรวมอินทรีย์คือผู้ไม่ประมาทผู้ไม่สำรวมอินทรีย์คือผู้ประมาทถ้าเราปล่อยให้จิตวิ่งเข้าไปหาอารมณ์ทำตัวเป็นผู้เข้าไปหาจะไม่หลุดพ้นและชื่อว่าประมาทถ้าเราปล่อยจิตให้เพลินไปกับอารมณ์คือรูปเสียงกลิ่นรสสัมผัสธรรมารมณ์นั้นจิตจะเข้าไปเกลือกกลั้วพระองค์บอกว่าถ้าภิกขุไม่สำรวมอินทรีย์คือตาอยู่จิตย่อมเกลือกกลั้วในรูปอันจะเป็นวิสัยที่จะพึงรู้แจ้งได้ด้วยจักขุเมื่อจิตเกลือกกลั้วแล้วปราโมทย์ย่อมไม่มีเมื่อปราโมทย์ไม่มีปิติไม่มีปัสสัทธิไม่มีสมาธิไม่เกิดภิกขุนั้นเนี่ยย่อมอยู่เป็นทุกข์ภิกขุที่เป็นอย่างนี้ชื่อว่าเป็นผู้อยู่ด้วยความประมาทตามันจะฉุดเราไปหารูปที่น่าพอใจหูจะฉุดเราไปหาเสียงที่น่าฟังจมูกจะฉุดเราไปหากลิ่นที่น่าสูดดมลิ้นจะฉุดเราไปหารสที่อร่อยกายจะฉุดเราไปหาสัมผัสที่น่าฉุดเราไปหาสัมผัสที่น่าพอใจมโนก็จะฉุดเราไปหาธรรมารมณ์ที่น่าถูกใจน่าพอใจเหมือนกันจิตก็เลยไม่สำรวมเข้าไปเกลือกกลั้วกับอารมณ์ปราโมทย์ปิติปัสสัทธิสมาธิไม่เกิดผู้ที่ไม่อดทนต่อรูปเสียงกลิ่นรสสัมผัสพระองค์ตรัสว่าไม่ควรได้มาซึ่งสัมมาสมาธิต้องอดทนนั่งสมาธิต้องมีความอดทนต่อรูปบ้างต่อเสียงบ้างต่อกลิ่นต่อรสต่อสัมผัส
ทนก็ทนพอดีนะทนเกินไปก็เป็นอัตตกิลมัฏฐานุโยโคทรมานตนให้ลำบากพระองค์สอนให้นักปฏิบัติเดินสลับนั่งกระทั่งวันจนกระทั่งสิ้นยามแรกแห่งราตรีวันทั้งวันเนี่ยไม่ใช่นั่งทั้งวันไม่ใช่เดินทั้งวันไม่ใช่ยืนทั้งวันภิกขุหลังฉันแล้วให้เธอเดินจงกรมสลับนั่งสมาธิไปจนกระทั่งสิ้นยามแรกแห่งราตรีนั่งเมื่อยก็ไปเดินเดินเมื่อยก็มานั่งไม่ต้องไปจำกัดว่าต้องทุก1 ชั่วโมงต้องทุก2 ชั่วโมงแล้วแต่นั่งเมื่อยก็ไปเดินเดินเมื่อยก็มานั่งแต่ความเพียรทางจิตต้องต่อเนื่องตลอดจะเดินก็ตามจะนั่งก็ตามต้องละนันทิอยู่ตลอดเวลาต้องสำรวมอินทรีย์คือใจอยู่กับกายตลอดเดินก็เดินเอาใจอยู่ที่กายพระองค์เรียกว่าเดินรู้ว่าเดินนั่งรู้ว่านั่งยืนรู้ว่ายืนนอนรู้ว่านอนยืนเดินนั่งนอนรู้ตัวจิตอยู่กับเสาเขื่อนเสาหลักคือกายกายคตาสติทำอย่างนี้พอดีพอดีไม่มากไปไม่น้อยไปจิตหลุดพ้นได้ความฟุ้งซ่านอุทธัจจะละได้มานะละได้เมื่อละสิ่งเหล่านี้ได้มองเห็นความไม่ใช่ตัวตนของวิญญาณอวิชชาก็หมดไปสังโยชน์10ก็เป็นอันละได้หมดอนิจจังคือความไม่เที่ยงการแปลเปลี่ยนทุกขังคือการแตกสลายอนัตตาคือสิ่งนั้นไม่ใช่ตัวตนจริงพระองค์เรียงลำดับอย่างนี้ว่าสิ่งใดไม่เที่ยงสิ่งนั้นเป็นทุกข์สิ่งใดก็ตามที่แปรเปลี่ยนได้สิ่งนั้นจะแตกสลายสิ่งใดเป็นทุกข์สิ่งนั้นเป็นอนัตตาเมื่อมันแตกสลายแล้วตัวตนของมันก็หมดไปหายไปดังนั้นตัวตนมันมีชั่วคราวตัวตนที่มีขึ้นมาแปลเปลี่ยนแล้วดับไปมีชั่วคราวอย่างเนี้ยเรียกอนัตตาพระองค์จึงตรัสว่ารูปเป็นอนัตตาเวทนาเป็นอนัตตาสัญญาเป็นอนัตตาสังขารเป็นอนัตตาวิญญาณเป็นอนัตตาขันธ์ทั้ง5เป็นอนัตตาขันธ์ทั้ง5ไม่เที่ยงขันธ์ทั้ง5เป็นทุกข์ขันธ์ทั้ง5เป็นอนัตตาขันธ์5มีการเกิดปรากฏไหมรูปกายเกิดปรากฏไหมเกิดแล้วเสื่อมไหมเสื่อมแล้วดับไหมอย่าลืมกดไลค์กดติดตามเพื่อร่วมกันเผยแผ่พุทธวจนะอนุโมทนาสาธุเรียงลำดับอย่างนี้เพราะแต่ละอันคือธรรมอันเป็นเหตุอาศัยกันเกิดขึ้นการแตกสลายอาศัยเหตุเพราะเสื่อมอาศัยเหตุเพราะเกิดถ้าไม่เกิดจะไม่มีเสื่อมถ้าไม่เสื่อมจะไม่มีดับพระองค์เรียกธรรมอันเป็นเหตุและธรรมที่เกิดมาแต่เหตุหรือเรียกว่าอิทัปป
ปัจจยตาว่าเมื่อสิ่งนี้มีสิ่งนี้ย่อมมีเพราะการเกิดขึ้นแห่งสิ่งนี้สิ่งนี้จึงเกิดขึ้นเมื่อสิ่งนี้ไม่มีสิ่งนี้ย่อมไม่มีเพราะการดับไปแห่งสิ่งนี้สิ่งนี้จึงดับไปถ้าการเกิดไม่มีเสื่อมมีได้ไหมไม่ได้ถ้าแก้วนี้ไม่เกิดขึ้นมาแก้วบินแก้วแตกแก้วร้าวแก้วเสื่อมจะมีให้เราเห็นไหมไม่มีดังนั้นเสื่อมมาจากเกิดใช่ไหมและเมื่อมีการเสื่อมแล้วมันเสื่อมอยู่เรื่อยๆไม่หยุดเสื่อมสิ่งที่ตามมาคืออะไรความดับหรือทุกขังคือแตกสลายพระองค์จึงตรัสว่าสิ่งใดไม่เที่ยงสิ่งนั้นเป็นทุกข์คำว่าทุกข์เนี่ยใช้ในหลายนัยยะหลายความหมายมีความหมายที่ซ้อนกันหลายความหมายทุกข์หมายถึงความรู้สึกทุกข์ก็มีทุกข์หมายถึงการแตกสลายของสิ่งสรรพสิ่งนั้นก็มีพระองค์บอกว่าความรู้สึกทุกข์ก็เป็นทุกข์คือความรู้สึกทุกข์ก็แตกสลายความรู้สึกสุขก็เป็นทุกข์ไม่ใช่ความรู้สึกสุขเป็นความรู้สึกทุกข์แต่ความรู้สึกสุขนั้นก็แตกสลายอทุกขมสุขก็เป็นทุกข์หรืออุเบกขาก็เป็นทุกข์คืออุเบกขาก็แตกสลายพระองค์จึงตรัสกับสารีบุตรว่าสารีบุตรเวทนาใดๆเวทนานั้นถึงการประชุมลงในความทุกข์ประชุมลงในการแตกสลายนี่คือความหมายของคำว่าทุกข์ฝากบอกไว้เกรงจะสับสนคนที่ไม่แยบคายหรือไม่ได้สดับในคำตถาคตจะไม่เข้าใจคำว่าทุกข์อย่างถูกต้องจำแนกไม่ออกดังนั้นทุกข์เป็นอย่างนี้หรือทุกขสัจทุกข์ในอริยสัจสี่คือขันธ์ห้าคือทั้งห้าขันธ์เลยธรรมชาติใดก็ตามที่แตกสลายได้ธรรมชาตินั้นคือกองทุกข์เป็นทุกขสัจมีการเกิดมีการดับเป็นอย่างนี้ดังนั้นคำว่าทุกข์ใช้หลายความหมายหลายนัยยะมาดูต่อสิ่งใดไม่เที่ยงสิ่งนั้นเป็นทุกข์ไม่เที่ยงคือธรรมมันเป็นเหตุทุกขังคือธรรมที่เกิดมาแต่เหตุสิ่งใดเป็นทุกข์สิ่งนั้นเป็นอนัตตาทุกขังจึงเป็นธรรมอันเป็นเหตุและอนัตตาคือธรรมที่เกิดมาแต่เหตุคือทุกขังถ้าไม่มีการแตกสลายศัพท์ว่าอนัตตาก็มีไม่ได้ก็จะเป็นอัตตาคือเป็นความคงที่สิ่งใดเป็นอนัตตาเห็นแล้วได้ประโยชน์อะไรมีต่ออีกพระองค์ตรัสว่าสิ่งใดเป็นอนัตตาควรแล้วหรือที่จะเห็นสิ่งนั้นว่าเอตังมะมะนั่นของเราเอโสหมัสสมินั่นเป็นเราเอโสเมอัตตา นั่นเป็นตัวตนของเราแต่ควรจะเห็นว่าอย่างไรควรเห็นว่าเนตังมะมะนั่นไม่ใช่ของเราเนโสหมัสสมินั่นไม่ใช่เป็นเราณเมโสอัตตานั่นไม่ใช่ตัวตนของเรา
3. ความเห็นนี้พระองค์เรียกว่าเป็นปฏิปทาให้ถึงความดับไม่เหลือแห่งสักกายะสักกายะหรือสักกายันตะจะหมดไปถ้าเราเห็นปฏิปทาตรงนี้3 แง่มุมการเห็น3 แง่มุมปัญญาตรงนี้เกิดมีได้เพราะเข้าใจอนัตตาอนัตตาเข้าใจได้เพราะเห็นการแตกสลายการแตกสลายเห็นได้เพราะการแปรเปลี่ยนคือไม่เที่ยงไม่เที่ยงการแปรเปลี่ยนมีได้เพราะเกิดปรากฏนี้จึงเป็นธรรมชาติที่อาศัยกันและกันในการเกิดขึ้นพระองค์จึงตรัสว่าสิ่งใดไม่เที่ยงสิ่งนั้นเป็นทุกข์สิ่งใดเป็นทุกข์สิ่งนั้นเป็นอนัตตาสิ่งใดเป็นอนัตตาสิ่งนั้นนั่นไม่ใช่ของเราเนตังมะมะนั่นไม่ใช่เป็นเราเนโสมัสสมินั่นไม่ใช่ตัวตนของเรานะเมโสอัตตามีปัญญาเห็นถึงจุดนี้ก็ถอนอุปทานในขันธ์ทั้ง5ได้หลุดพ้นเป็นอรหันต์อันนี้เรื่องของอนิจจังทุกขังอนัตตาซึ่งชาวพุทธไม่รู้จักหรือไม่เข้าใจหรือไม่แยบคายในคำพวกนี้ค่อนข้างมากทีนี้มาดูเรื่องของธรรมอันเป็นเหตุและธรรมที่เกิดมาแต่เหตุซึ่งเรียกว่าอิทัปปัจจยตาเนี่ยนำไปใช้กับธรรมชาติอะไรนำไปใช้กับธรรมชาติคือขันธ์5หรือตาหูจมูกลิ้นกายใจพวกเรามีอายตนะกันทุกคนพวกเรามีตาหูจมูกลิ้นกายใจกระทบกับรูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะธรรมารมณ์จึงถูกเรียกว่าผัสสะหรือสัมผัสสลายตนะอายตนะทางตาหูจมูกลิ้นกายใจเนี่ยถ้าไม่มีผัสสะจะมีได้ไหมไม่ได้ผัสสะจะต้องมี3 องค์ประกอบเสมอเช่นผัสสะทางตาต้องมีตามีรูปมีความรู้แจ้งทางตาจักขุวิญญาณผัสสะทางหูจะต้องมีหูมีเสียงมีวิญญาณทางหูวิญญาณจะเข้าไปรู้แจ้งในช่องทางทั้ง6พระศาสดาจึงตรัสว่าเมื่อสิ่งนี้มีสิ่งนี้ย่อมมีคือเมื่อสลายตนะมีผัสสะย่อมมีเพราะการเกิดขึ้นแห่งสลายตนะผัสสะจึงเกิดขึ้นตรวจได้ด้วยตนเองทุกคนถ้าสลายตนะไม่มีผัสสะมีได้ไหมไม่ได้ลูกตาโยมไม่มีการเห็นมีได้ไหมไม่ได้หูหนวกการได้ยินมีได้ไหมไม่ได้ดังนั้นถ้าสลายตนะไม่มีผัสสะจะไม่มีเพราะการดับไปแห่งสลายตนะผัสสะจะดับไปอิทัปปัจจยตาเป็นอย่างนี้เรียกว่าธรรมอันเป็นเหตุและธรรมที่เกิดมาแต่เหตุพระองค์ไม่เรียกเหตุกับผลเรียกว่าธรรมอันเป็นเหตุและธรรมตัวผลเนี่ยเรียกธรรมที่เกิดมาแต่เหตุคือล็อกเลยว่าเกิดมาแต่นี้เกิดมาแต่อื่นไม่ได้ซึ่งตัวเนี้ยต่อไปพระองค์จะเอาไปอธิบายเรื่องของกรรมซึ่งจะทำให้รู้ว่ากรรมเกิดมาแต่เหตุคือผัสสะดังนั้นใครบอกว่ากรรมเกิดจากเทพบันดาลเทวดาบันดาลอีสวนบันดาล
พรหมบันดาลสิ่งของศักดิ์สิทธิ์บันดาลภูเขาศักดิ์สิทธิ์ลูกเจดีย์ศักดิ์สิทธิ์สวนป่าศักดิ์สิทธิ์พระศาสดาจึงตรัสว่าเป็นมิจฉาทิฏฐิทั้งหมดเพราะกรรมทั้งหลายเกิดจากผัสสะนิทานะสัมภวะแห่งกรรมเหตุเป็นแดนเกิดของกรรมคือผัสสะความดับของกรรมนิโรธแห่งกรรมก็มีเพราะความดับแห่งผัสสะผัสสะดับกรรมดับผัสสะเกิดกรรมเกิดดังนั้นใครจะไปบนบานศาลกล่าวสะเดาะเคราะห์บวงสรวงบูชาแล้วจะให้กรรมดับไปได้นั้นเนี่ยผู้เจ้าปฏิเสธไม่จริงเป็นไปไม่ได้เครื่องรางของขลังสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายผู้เจ้าปฏิเสธไม่จริงการไปอ้อนวอนขอกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์แล้วได้ผลพระพุทธเจ้าตรัสว่าไม่จริงสัตว์โลกเป็นไปตามกรรมไม่ได้เป็นไปตามการอ้อนวอนหรือการโดนบันดาลจากใครในโลกพระองค์ปฏิเสธพราหมณ์ผู้หนึ่งซึ่งบอกว่าการอ้อนวอนต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์สำเร็จจริงตถาคตกล่าวแก้สิ่งเหล่านั้นว่าอย่างไรพระองค์ตรัสว่าบอกพราหมณ์ถ้าการอ้อนวอนสำเร็จจริงใครเล่าในโลกนี้จะเสื่อมจากอะไรได้ทุกคนอ้อนวอนเป็นหมดแล้วทำไมจึงมีคนจนคนรวยคนตระกูลสูงตระกูลต่ำคนพิการคนไม่พิการสิ่งเหล่านี้เกิดจากอะไรศาสดาของเรายืนยันตลอดว่าสัตว์เป็นไปตามกรรม พระองค์บอกคนเราเป็นชาวนาก็เพราะกรรมเป็นพระราชาก็เพราะกรรมเป็นพ่อค้าก็เพราะกรรมเป็นข้าราชการก็เพราะกรรมเป็นพราหมณ์เป็นนักบวชก็เพราะกรรมสัตว์โลกเป็นไปตามกรรมมีกรรมเป็นทายาทมีกรรมเป็นเผ่าพันธุ์มีกรรมเป็นที่พึ่งอาศัยสัตว์ทำกรรมใดไว้ดีก็ตามชั่วก็ตามจักเป็นผู้รับผลของกรรมนั้นสืบไปอีสวนพรหมเทวดาก็ช่วยให้เราพ้นนรกไม่ได้ช่วยให้เราไปสวรรค์ไม่ได้ช่วยให้เรานิพพานไม่ได้เราต้องทำเองดังนั้นธรรมอันเป็นเหตุและธรรมที่เกิดมาแต่เหตุจะเป็นธรรมชาติที่ไล่เลียงต่อกันไปเรื่อยๆเมื่อสลายตนะมีผัสสะย่อมมีเมื่อผัสสะมีอะไรมีนึกออกไหมเวลาตากระทบรูปหูกระทบเสียงแล้วเกิดอะไรขึ้นได้กลิ่นอาหารหอมๆมาพอใจไหมได้กลิ่นอุจจาระมาพอใจไหมไม่พอใจอยากกินไหมอุจจาระไม่อยากกินได้กลิ่นอาหารมาพอใจอยากกินไหมอยากกินพระศาสดาตรัสว่าเพราะมีผัสสะเป็นปัจจัยคือเพราะมีผัสสะเป็นเหตุจึงมีเวทนาเห็นไหมว่าเรื่องของตัวเราเองแท้ๆเลยไม่ใช่เรื่องของคนอื่นเมื่อกี้สลายตนะมีอายตนะภายใน6ภายนอก6จะมีผัสสะจึงมีเมื่อผัสสะมีแล้วเวทนาจะมีผัสสะซึ่งเคยเป็นธรรมที่เกิดมาแต่เหตุคือสลายตนะ
ก็จะมาเป็นธรรมอันเป็นเหตุให้เกิดขึ้นแห่งเวทนาเวทนาจึงเป็นธรรมะที่เกิดมาแต่เหตุคือสัมผัสหรือผัสสะและเมื่อมีเวทนาแล้วก็จะเกิดตัณหาคือความอยากได้กลิ่นหอมแล้วพอใจอยากกินตัณหาเกิดขึ้นหูกระทบเสียงฟังเสียงเพลงพอใจอยากฟังต่อตาเห็นรูปสวยอยากดูนานๆลิ้นกระทบรสพอใจอยากกินเยอะๆทั้งที่พระเจ้าสอนให้เป็นผู้มีปกติมีท้องอันพร่องอยู่เล็กน้อยเราก็มักจะเกินอีกเล็กน้อยใส่เต็มเกินไปนะเพราะเราไม่ทราบธรรมะตรงนี้ปล่อยวางไม่ทันละความเพลินไม่ทันดังนั้นชี้ให้เห็นว่าพอเวทนามีตัณหาจะมีมาเวทนาซึ่งเคยเป็นธรรมที่เกิดมาแต่เหตุคือผัสสะผัสสะเกิดเวทนาเวทนาเกิดตัณหานี่หยิบกลางๆสายมาธรรมชาติที่อาศัยกันและกันในการเกิดขึ้นอย่างนี้ไปเรื่อยๆเนี่ยพระองค์เรียกปฏิจจสมุปบาทแปลว่าธรรมอันเป็นธรรมชาติอาศัยกันแล้วเกิดขึ้นดังนั้นปฏิจจสมุปบาทจึงประกอบด้วยอิทัปปัจจยตาแต่ละคู่แต่ละคู่แต่ละคู่เรียงร้อยกันไปจนกระทั่งถึงชาติชรามรณะดับพอมีตัณหาก็จะมีอุปาทานอุปาทานมีภพภพมีชาติชาติมีชรามรณะนี้เป็นลำดับเหตุแห่งการเกิดขึ้นของความตายความตายเกิดมาได้อย่างนี้และถ้าจะดับความตายจะดับอย่างไร ก็เข้าไปดับที่เหตุถูกต้องไหมถ้าเราไม่ต้องการให้มีความอยากก็ต้องวางความพอใจถูกต้องไหมถ้าตาสัมผัสรูปหูกระทบเสียงแล้วเราวางอุเบกขาได้ตลอดจิตจะอยากเข้าไปเสพครบสิ่งเหล่านั้นไหมไม่อยากความอยากจะหมดไปดังนั้นถ้าวางเวทนาดับเวทนาตัณหาจะดับถ้าอยากดับเวทนาต้องดับที่ผัสสะถ้าอยากดับผัสสะต้องดับที่สลายตนะพระองค์เกิดมาเพื่อแก้ปัญหาอะไรแก้ปัญหาความตายพระองค์จึงถามภิกขุอานนท์ว่าอานนท์ถ้าชาติคือการเกิดไม่มีโดยประการทั้งปวงแก่และตายจะมีขึ้นมาได้หรือไม่หนอถ้าเกิดไม่มีเลยดับหรือตายมีไม่ได้พระเจ้าบอกถูกต้องนะดังนั้นถ้าเราไม่ต้องการตายอย่าเกิดร่างกายเกิดมาแล้วทำยังไงไม่เป็นไรจิตสร้างการเกิดตลอดเวลาเวลาจิตสร้างการเกิดรีบละทุกครั้งในที่สุดการเกิดจะไม่มีจิตจะหลุดพ้นจากการตั้งอาศัยในขันธ์ทั้งสี่นี่เป็นวิธีการเข้าถึงความไม่ตาย
ต้องรู้ว่าตายมีเพราะเกิด เกิดมีเพราะภพคือสถานที่เกิดภพมีเพราะเข้าไปยึด ยึดมีเพราะอยาก อยากมีเพราะพอใจคือเวทนา พอใจมีเพราะสัมผัส สัมผัสมีเพราะมีอายตนะ อายตนะมีเพราะมีนามรูป มันต้องมีธาตุดินน้ำไฟลมต้องมีนามรูปก่อนถึงจะมาเป็นอายตนะได้ อายตนะจึงมีเพราะนามรูป นามรูปจึงมีเพราะวิญญาณ วิญญาณเข้ามารู้นามรูปจึงเกิดความรู้ว่ารู้อะไรและทั้งหมดเนี่ยมีเพราะอวิชชาคือไม่รู้ ไม่รู้ว่าไอ้ขันธ์ทั้งห้าเนี่ยมันไม่ใช่ตัวเราของเราดังนั้นถ้าเราทำความเห็นตรงอย่างนี้ได้การตายจะไม่มีแก่เจ็บตายจะไม่มีนี้เป็นการเข้าถึงความไม่ตายหรือมรรคผลนิพพานโดยการเข้าไปดับที่เหตุรู้จักธรรมมันเป็นเหตุและธรรมที่เกิดมาแต่เหตุและดับเหตุมันความตายจะไม่มีแถมธรรมะแบบเบาๆอีกสักนิดก็ได้เรื่องของเหตุสมปรารถนาเหตุในการสมปรารถนาของพวกเราในชีวิตเกิดจากอะไรถ้าเราไปพึ่งพาหมอดูหมอทรงเจ้าหรือไปพึ่งผู้รู้ใดๆที่ไม่ใช่ตถาคตหรือสาวกตถาคตเขาก็จะชี้ไปที่การบนการบวงสรวงการสะเดาะเคราะห์การต่อชะตานะเปลี่ยนชื่อเปลี่ยนนามสกุลไปบางสกุลเป็นบางสกุลตายไปรดน้ำมนต์ไปพรมน้ำมนต์พระศาสดาบอกว่าไม่สามารถเหตุในการสมปรารถนาของสัตว์ทั้งหลายอยู่ที่5ประการศรัทธาศีลสุตตะจาคะปัญญาต้องศรัทธาในตถาคตรู้ว่าใครรู้จริงใครมีความรู้จริงในเรื่องนี้ศรัทธาสัมปทาของชาวพุทธจะต้องอย่างลงมั่นในพระพุทธเจ้าเชื่อในการตรัสรู้ของพระองค์พระองค์สอนไม่มีผิดและรู้จริง 2. ศีลสัมปทาต้องมีศีลห้าพระองค์ชี้ไปที่ศีลห้าอันที่3ต้องมีสุตตะคือคำสอนของคนที่เราศรัทธาเราศรัทธาใครมีสุตตะของคนนั้นไหมศรัทธาศีลสุตตะจาคะการเสียสละแบ่งปันและอันสุดท้ายที่4คือปัญญารู้จักละนิวรณ์5เห็นอริยสัจการเกิดการดับนะถ้าเราทำได้อย่างนี้พระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสว่าปรารถนาอะไรสำเร็จทุกเรื่องไปทดลองดูนะศรัทธาศีลสุตตะจาคะปัญญาสุดท้ายก็ขออนุโมทนากับพวกเราทุกคนที่ได้มาทำบุญถวายทานมาสั่งสมสุตตะในคำของตถาคตมากระทำกิจเนื่องด้วยการฟังกระทำกิจเนื่องด้วยความเป็นผู้สูตรแทงตลอดอย่างดีด้วยทิฏฐิก็ขอให้เป็นเหตุเป็นปัจจัยพวกเราได้รับอานิสงส์ตามที่พระศาสดาได้ทรงบัญญัติไว้แล้วทุกประการรวมทั้งผู้ที่รับชมรับฟังอยู่ทางบ้านและทุกๆสถานที่ทั้งในประเทศและต่างประเทศและได้ดวงตาเห็นธรรมสำเร็จมรรคผลนิพพานในอนาคตการนั้นใกล้โดยทั่วกันทุกท่านทุกคนเทอญ
อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม เพื่อร่วมกันเผยแผ่พุทธวจนะอัน